Sony Xperia One Mark 7อยู่ที่นี่แล้วและอุ้มได้มาตั้งแต่เมื่อวานไม่ได้แกะกล่องให้ดูเพราะว่าในกล่องจริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะโชว์ให้ดูก่อนนี่คือในกล่องนะคะมันจะไม่มีอุปกรณ์นะมีแค่คู่มือแล้วก็จะมีเนี่ยเป็นด้านหน้าแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยเครื่องนี้เนี่ยอุ้มได้มาเรียกว่าราคาก็ถือว่าใช้ได้นะประมาณ 46,900 บาทนะคะวันนี้อยากจะมาเล่าอะไรให้ฟังรู้ป่ะคืออุ้มเนี่ยถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ลบทิ้งหมดเลยเพราะว่าแอบงุนงิดเรื่องกล้องนะคะแล้วก็เลยเอาไปเทสในเรื่องของเสียงแยกเป็นแบบนี้ละกันมันมีเรื่องที่อุ้มเนี่ยชอบมากๆตัวนี้และมีเรื่องที่อุ้มหงุดหงิดโมโหมากๆก็มีเช่นเดียวกันทุกคนน่าจะรู้แหละว่าตัวนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ทาง Sony เนี่ยเขาบอกเลยว่าเฮ้ยหน้าจอเขา Power by Sony Bravia นะตัวกล้องเนี่ยเขา Power by นะคะ Sony Alpha แล้วก็เรื่องของเสียงเรื่องของรูเสียบหูฟังเรื่องของคุณภาพพวกนี้นะคะจะ Power by Sony Walkman อุ้มบอกเลยว่าจอน่าสนใจมากเรื่องเสียงดีมากให้ตัวนี้นะคะเป็นอันดับหนึ่งในบรรดามือถือเรือธงนะตอนนี้ในเรื่องคุณภาพเสียงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำโพงเองก็ตามหรือจะเป็นการฟังนะคะผ่านหูฟังแบบที่เสียบรูฟังเนี่ย 3.5 มิลตรงนี้แต่เรื่องกล้องวันนี้แทบไม่อยากพูดถึงเลยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นไงมีมือถือหน้าจอดีๆก็ต้องมีฟิล์มลดแสงสะท้อนดีๆด้วย Anti Monster Buffer X จะทำให้ S25 Ultra ของคุณยังคงความสวยงามของหน้าจอแม้จะติดฟิล์มแถมยังสแกนนิ้วได้ง่ายมีตัวช่วยติดประกันตลอดชีวิต1ครั้งลองดูแล้วจะรู้ว่าต่างของ iPhone ก็มีด้วยนะงั้นเดี๋ยวเริ่มอย่างนี้ด้วยกันนะคะว่าทำไมต้องถึงซื้อตัวนี้ค่ะปกติผมจะซื้อ Sony Xperia เนี่ยปีเว้นปีนะครั้งล่าสุดก็คือรุ่น5ข้ามรุ่น6แล้วก็มาเป็นรุ่น7เพราะว่าโดยรวมมุ่งว่าเทคโนโลยีมันใกล้เคียงเดิมมากๆปีนี้ตัดสินใจซื้อเพราะสีม่วงสีนี้สวยมากตัวจริงสวยมากทุกคนไม่ว่าจะโดนแสงหรือว่าไม่โดนแสงเองก็ตามนะคะแล้วก็ texture ดีมากแล้วมันม่วงไปถึงข้างๆแบบนี้เลยนะคะไม่ต้องใส่เคสทุกคนแบบนี้สวยงามมากๆน้ำหนักตัวเครื่องนะคะอยู่ที่197 กรัมถ้าเทียบกับบรรดามือถือเรือธงนะคะตัวนี้ก็ถือว่าเบากว่าพอสมควรเช่นเดียวกันไม่นับตัว S25 Edge ที่อุ้มเพิ่งจับไปเนาะตัวนี้จะมาพร้อมกับคาแรคเตอร์หน้าจอค่ะที่เป็นทรงเรียกว่าไงมีการนะคะปาดด้านบนแล้วก็ปาดด้านล่างบางคนบอกว่าเฮ้ยดีมากเลยมันไม่ต้องมีติ่งไม่มีอะไรมาบังบางคนก็บอกว่าอุ๊ยเชยจังเลยทำไมถึงยังมีขอบบนขอบล่างอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันนะคะแต่คุณเนี่ยจะได้หน้าจอตรงนี้ค่ะขนาด 6.5 นิ้วหน้าจอเป็น LTPO OLED Display นะคะ120 Hz และตัวนี้ยังคงนะคะคอนเซปต์หน้าจอ Full HD Plus อันนี้ก็นะอันนี้แล้วแต่อีกเช่นเดียวกันนะคะว่ารู้สึกยังไงกับหน้าจอยุค 2025 แล้วเป็น Full HD Plus แต่ว่าเอาสำหรับอุ้มแล้วกันเนาะที่มีการใช้งานจริงนะคะหน้าจอตัวนี้แสดงผลสีสันได้สวยงามนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าความละเอียดเนี่ยมันด้อยกว่ามือถือเครื่องอื่นนะคะอันนี้สำหรับอุ้มเองเนาะแล้วก็สำหรับแถบด้านบนตรงนี้ก็ไม่ได้หงุดหงิดอะไรมากนะค่ะอุ้มอย่างนี้ละกันอุ้มชอบที่เขาเนี่ยวางกล้องกับตัวกล้องเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับกล้องหน้าแล้วก็ตัวลำโพงนะคะลำโพงด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็น front facing speaker เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในโพสิชันไหนก็ตามตัวลำโพงนี้มันจะวิ่งเข้าหาเราซึ่งอันนี้ทำให้เสียงนะคะมันดีขึ้นแล้วก็ถ้าเทียบกับหลายๆรุ่นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองก็ตามหรือว่ามือถือเรือนธงรุ่นอื่นตัวนี้ให้เบสที่แบบแน่นมากอันนี้มุมของลำโพงนะเบสเนี่ยแน่นมากซับเบสเนี่ยโอ้โหเพราะมากนะคะแล้วก็เวทีเสียงกว้างมากทุกอย่างเนี่ยกลมกล่อมสุดๆไปเลยอุ้มให้ฟังเสียงเลยดีกว่าว่าเป็นไงlike to be a zero, zero. Let me show you what it's like to always feel, feel. Entertainment. Got this feeling, now you know where I'm losing my control. I've been thinking about it lately. Does it ever drive you crazy to keep a warm in time? โอ้เป็นไงทุกคนเสียงโคตรดีอันนี้เนี่ยทำให้อุ้มเป็นไบโพล่ามากๆนะคะจากโมโหกลายมาเป็นชอบมากแล้วก็กลับไปโมโหใหม่อารมณ์ประมาณนั้นเลยทุกคนตัวนี้เองนะคะด้วยความที่เขา Power by Walkman เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารับประกันนะคะด้วยคุณภาพเสียงที่แบบจัดเต็มมากๆลำโพงคู่นี้นะคะทรงพลังจริงๆมันไม่ได้ดังจนแบบดังเวอร์เกินไปหลายคนจะเคยฟังนะว่าอุ๊ยเสียงดังมากๆแต่ว่ามันไม่มีมิติตัวนี้มิติมาเต็มนะคะแล้วเวลาที่เราฟังเพลงก็คือตัวเครื่องมันจะสั่นเลยอารมณ์นะคะก็คือดึงทั้งเบสนะคะดึงทั้งโอ้โหเสียงเนี่ยทุกโทนออกมาได้แบบกลมกล่อมสุดๆนะคะเสียงนักร้องเนี่ยก็ทำออกมาได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยยังเป็นสายนะคะชอบฟังเพลงมากกว่านั้นอีกนะคุณชอบ Walkman คุณต้องชอบรูนี้นี่คือรูสวยหูฟัง 3.5 มิลนะคะมีการบัดกรีนะคะด้วยตะกั่วผสมทองคำเขาใช้ทองคำนะทุกคนเข้ามาผสมเนี่ยทำให้คุณสามารถนะคะมันส่งสัญญาณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะนำสัญญาณ
เสียงได้ดีมากยิ่งขึ้นอุ้มแนะนำแบบนี้ค่ะใครที่อาจจะไม่ได้เล่นพวกหูฟังอะไรแบบนี้คุณก็สามารถไปหาซื้อนะคะหูฟังในลักษณะแบบเนี้ยคือตัวเนี้ยอุ้มได้มา 1,990 บาทนะแล้วมันเปลี่ยนโลกอุ้มไปเลยคือที่ผ่านมาอุ้มก็จะฟังอุ้มรีวิวพวกหูฟังที่เป็นไวเลสเยอะใช่ป่ะคะทีนี้พอมีโอกาสได้ใช้หูฟังที่เป็นแบบเสียบ 3.5 มิลมันอีกโลกนึงเลยอะไม่รู้จะบอกยังไงดีนะคะเดี๋ยวอุ้มจะลองเสียบเข้าไปตรงนี้ให้ดูสิ่งที่มันแตกต่างมากๆเลยอะคือมันสามารถขับเสียงทุกอย่างออกมาได้แบบมีมิติมากๆยกตัวอย่างเช่นเสียงกลองนะคะปกติเราจะได้ยินทุกอย่างแบบผิวเผินใช่ป่ะแต่ว่าพอเราเสียบหูฟังนะคะเข้าไปกับตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้หูฟังที่มีคุณภาพค่อนข้างดีระดับหนึ่งมันจะแยกเอลิเมนต์เนี่ยของอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เปียโนนะคะหรือว่ากลองออกมาแล้วก็ตัวนักร้องเสียงนักร้องถ้าคุณนะคะลองไปฟังดูหลายๆหูฟังอาจจะมีเสียงที่แบบมีแตกๆนิดนึงหรือว่ามีความรู้สึกว่าแบบมันบาดหูนะคะแต่ว่าพอคุณมาใช้เซตนี้ปุ๊บโอ้ดีมากนะแล้วอุ้มเนี่ยเล่นผ่าน Tidal นะคะแล้วก็เลือกเนี่ยเอาแบบเป็นแบบ Max Quality เลยมันก็เลยได้คุณภาพเสียงออกมาได้แบบเจ๋งมากๆตัวหูฟังเองนะคะรองรับ High Res นะคะก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้เป็นอย่างดีอันนี้เนี่ยซูฮกนะคะแล้วก็ยกนิ้วให้ Sony Xperia 1 Mark 7 นะคะ Mark 7 ตัวนี้จริงๆทำได้ดีมากๆทีนี้อาการไบโพล่ามันเป็นยังไงเมื่อกี้เนี่ยเราฟินเนาะเครื่องสวยบอดี้ดูดีตัวจอถือว่าใช้ได้นะคะลำโพงดีมากเสียบหูฟังโคตรเจ๋งพอมาเจอเรื่องกล้องเริ่มแล้วกันนะตัวนี้เองนะคะจะมาพร้อมกับกล้องหลักค่ะความละเอียด48 ล้านพิกเซลตัวนี้เป็นการเอานะคะเซ็นเซอร์ใหม่ชื่อว่า X-More T เนี่ยเข้ามานะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถถ่ายนะคะที่ระยะ24กับ48 มิลได้อันนี้ก่อนกล้องหลักเนี่ยเราก็ไว้ถ่ายทั่วๆไปใช่ไหมคะเลนส์เทเลเขาก็ให้มาเช่นเดียวกันเลนส์เทเลของเขานะคะก็จะมากับช่วงซูมนะ85ถึง170 มิลนะคะเป็นเพอริสโคปเนี่ยดูดีมากชุดเลนส์จัดสวยมาเลยแล้วก็ยังมีเลนส์อัลตร้าไวด์มาให้นะคะเลนส์อัลตร้าไวด์อัปเกรดขึ้นมาอยู่ที่48 ล้านพิกเซลทำให้สามารถถ่ายนะคะในมุมอัลตร้าไวด์ได้ดีมากขึ้นชุดเลนส์วางมาได้ดีจริงๆนะคะมีการเคลือบไซส์ T-Star Coating แล้วก็มีการเนี่ยรวมเทคโนโลยีกับทางไซส์เนี่ยเหมือนเดิมเนาะทีนี้บอกก่อนว่าไซส์ของตัวนี้ไม่เหมือนไซส์ของ Vivo มันมีความเป็น Sony มากกว่านะโดยเฉพาะตัวนี้เองเนี่ยเขา Power by Sony Alpha ด้วยความที่ฮาร์ดแวร์มันเจ๋งมากๆมันโอ้โหดีทุกอย่างเซนเซอร์ดูดีนะคะตัวเลนส์ตัวอะไรดูดีแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือซอฟต์แวร์ว่ะทุกคนเอางี้ก่อนเริ่มจากเมื่อวานก่อนนี่เป็นสิ่งที่ทำให้อุ้มเนี่ยเลิกถ่ายนะคะแล้วก็ลงไปสงบสติอารมณ์ ปกติก็ไม่ค่อยเป็นนะจะเป็นกับบางตัวเท่านั้นนะคะตัวนี้คือเลนส์อัลตร้าไวด์48 ล้านพิกเซลก็โอเคนะอันนี้ก็คือแสงน้อยเนาะมันก็ถ่ายได้อารมณ์ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะอันนี้กลับมาที่ระยะ1เท่าเห็นไหมความสว่างแตกต่างกันมากอันนี้เป็นประโยชน์นะคะของตัว X-More T นะคะทีนี้อุ้มลองซูมเข้าไปเรื่อยๆคุณเห็นอะไรไหมนี่คือแสงน้อยเนาะแต่ว่าถึงจะแสงน้อยก็ไม่ควรมี noise เยอะขนาดนี้ปะอันนี้อุ้มซูมเข้าไปโอ้โหนี่ไม่ได้เลยอะดู noise สิมันเกิดอะไรขึ้นวะงงอะและนี่ก็คือซูมเข้าไปอันนี้น่าจะ71 มิลนะคะงงมากนะแล้วก็เวลาที่เราทำเบลอเนาะโหมดโบเก้นะคะอันนี้โฟกัสที่ตัวนี้เนาะแล้วก็เบลอเนี่ยไปด้านหลังนะคะก็โอเคใช้ได้แต่อุ้มรู้สึกว่ามันเบลอแปลกๆนิดนึงอุ้มก็เลยลองถ่ายตัวเองดูเมื่อวานทำไมมันเกิดอะไรขึ้นโซนี่ด่านะเพราะว่ามันเสียดายมากอะคือเราเนี่ยเป็นแฟนโซนี่กล้องที่ทุกคนเห็นอยู่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็โซนี่แล้วโซนี่มันดีมากทุกคนตัวบนนะที่ถ่ายตรงนี้ก็โซนี่มันดีมากๆหูฟังอุ้มก็ใช้หูฟังโซนี่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับมือถือเป็นสิ่งที่อุ้มรักมากอะแล้วมันก็เจอเหตุการณ์นี้ตลอดอะดูดิสกินโทนก็ดูแปลกๆนะคะสีก็ดูจะไม่ใช่นะแล้วก็เวลาเราถ่ายเนี่ยโบเก้นะคะมันจะมีโหมดโบเก้ก็คือโหมดพอร์เทรตนั่นแหละถ่ายเสร็จปุ๊บมันจะไม่ชัดเว้ยมันจะต้องใช้เวลาเนี่ยในการแบบปรับตัวในการแบบ processing สักพักเลยอะเนี่ยอะลองให้ดูนะคะอันนี้อุ้มลองไปถ่ายไอ้ฟูดูก็ยังถือว่าจะบอกว่าใช้ได้ดีไหมอะแล้วแต่ละกันเนาะเนี่ยมันก็จะประมาณตัดขอบอย่างนี้สีมันก็จะดูแบบอย่างภาพนี้เป็นภาพที่อุ้มลงไปนะคะนี่คือระยะ1เท่าอันนี้น่าหงุดหงิดมากดูดิแล้วทำไมคือมันไม่ได้มืดขนาดเนี้ยเนี่ยมันยังไงวะ อันนี้คือระยะ3เท่านะคะลองดูอันนี้คือระยะ1เท่าหรือ2เท่านี่แหละจำไม่ได้แหละประมาณนี้บางคนก็บอกว่ายุ่งมันเหมือนกล้องไงมันเหมือนกล้องมันต้องใช้แบบจิตวิญญาณของตากล้องไปนิดนึงนะคะก็อาจจะอย่างนั้นนะคะก็อาจจะต้องถ่ายมาเป็นไฟล์ RAW แล้วเอามาปรับแต่งอันนี้ก็ยังเป็นกล้องหลังเนี่ยอย่างภาพเซตเนี้ยค่ะอุ้มถ่ายด้วยตัวเองนะแต่ว่าเป็นกล้องหลังเห็นปะผ
ผมอุ้มดันอมน้ำตาลทั้งที่ดูดิผมอุ้มมันดำสนิทเลยนะคะงงมากว่าไปเอาสีน้ำตาลอ่อนๆมาจากไหนเนาะอันนี้กล้องหน้อุ้มว่ากล้องหน้ายังดีกว่ากล้องหลังเลยอะเนาะ กล้องหน้ายังแอบทำได้ดีกว่ากล้องหลังอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูโหมดกล้องนิดนึงค่ะโหมดกล้องมีลูกเล่นเยอะแยะมากมายคาดหวังว่าอัปเดตซอฟต์แวร์ต่อไปจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะโบเก้ระยะ1 2 3.5 7.1 เท่านะคะโปรโฟโต้ใครถ่ายเป็นถ่ายโหมดนี้เลยนะคะคุณปรับแต่งได้ด้วยตัวเองเนาะโหมดเป็นโหมด S โหมด M นะคะโหมด P เลือกได้เนาะปรับค่าชดเชยแสงอะไรก็ว่าไปโปรวิดีโอเนี่ยก็สามารถถ่ายล็อกได้นะคะก็จะมีล็อกไฟล์เนี่ยตรงนี้กดฟังก์ชันนะคะแล้วก็เลือกเนี่ยคล้ายๆกับในกล้องเลยนะเมนูต่างๆนะคะมาเลือกได้จากตรงนี้ปึ้งประมาณนี้นะคะสำหรับส่วนของวิดีโอแต่ว่าสิ่งที่อุ้มจะโฟกัสอันนี้ละกันอุ้มจะเล่าให้ฟังในมุมของการใช้ AI ภาพเนี่ยหงุดหงิดไปแล้วใช่ป่ะแต่วิดีโอถือว่าทำได้ดีนะคะดีด้วยมุมของ AI มี2ส่วนที่น่าสนใจคือ AI Camera Work นะคะแล้วก็อุ้มกดมอตรงนี้จะเจอกับ Auto Framing ให้นึกภาพว่าเหมือนเราเนี่ยไปถ่ายแฟนแคมนะคะเดี๋ยวขอเปิดตัวอย่างให้ดูแล้วกันจะได้เก็ตเนาะเดี๋ยวนะปึ๊บโอเคปกติเนี่ยเราไปถ่ายแฟนแคมก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เครื่องนี้ทำได้ก็คือคุณสามารถถ่ายคลิปเนี้ยไปพร้อมๆกับอีกคลิปหนึ่งซึ่งอุ้มโฟกัสที่จินยองเห็นไหมคะเหมือนเลยเวลาเราไปดูเนี่ยพวกคลิปนะคะperformance ต่างๆเห็นไหมมันแท็กตามเลยแล้วเดี๋ยวอุ้มจะย้ายไปที่แบมแป๊บหนึ่งดีมากพอย้ายไปแบมปุ๊บก็จะกลับมาโฟกัสที่แบมนะคะแล้วคลิปเนี่ยที่เป็นเต็มแบบนี้ก็ยังถ่ายอยู่เหมาะกับการไปตามไอดอลมากแต่มีข้อเสียเพียงอย่างเดียวค่ะก็คือคุณซูมไม่ได้ งงใจหน่อยคืออันเนี้ยได้สุดที่1เท่าแล้ว1เท่ามันจะเห็นอะไรล่ะทุกคนเราต้องไปอยู่ข้างหน้าซื้อตั๋วแบบนั่งหน้าสุดนะคะอะไรแบบนี้เลยก็เป็นอย่างหนึ่งที่มันดีแหละแต่มันทำไมไม่เอาให้มันสุดๆวะอย่าง AI Camera Work นะคะก็จะเป็นการแท็กเนี่ยตามคนเช่นเดียวกันเลือกได้นะคะว่าจะให้แท็กไว้แบบที่เป็นเซนเตอร์หรือว่าเลือกเนี่ยตรงตำแหน่งไหนก็ได้นะคะของตัวพื้นที่หน้าจอตรงนี้เนาะเหนื่อยว่ะโอเคประมาณนี้ละกันเรื่องกล้อง สุดท้ายนะคะมาคุยเรื่ององค์รวมของ performance แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงแล้วกันนะคะตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับ Snapdragon 8 Elite เนาะตัวใหม่ล่าสุดคะแนนออกมา 2,915 นะคะ Single Core ค่ะ Multi Core 9,014 น้อยกว่า A15 อยู่นิดนึงนะคะแต่ว่าโดยรวมไม่น่าเกลียดอุ้มเล่นเกมนะคะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ Sony Xperia ไม่ร้อนแล้วนะแก้ข่าวแทนเขาด้วยเพราะว่าหลายคนยังคงคิดว่ามันร้อนอยู่นะคะไม่ร้อนแล้วแบตตัวนี้ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์นะคะชาร์จเร็ว30 วัตต์และคุณดูแบตตรงนี้นี่คือ6 โมงแล้วใช่ป่ะอุ้มเนี่ยใช้มาตั้งแต่เช้าเลยก็จัดการแบตได้ดีนะเขาบอกว่ามันอยู่ได้2 วันมันอาจจะถึงด้วยได้นะเพราะว่านี่ฟังเพลงนะคะผ่านหูฟังหลายชั่วโมงแบตแทบไม่ลดเลยนะคะดีมากอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบต้องชื่นชมเขาจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นประมาณนี้และกันเป็นน้ำจิ้มหรือเปล่าหรือว่าทำออกมาให้โดนสาวกอาจจะบ่นอุ้มได้นะคะแต่ว่านั่นแหละเนี่ยแหละมันเป็นความจริงที่อุ้มอยากให้ Sony ทำมือถือออกมาให้มันแบบดีอุ้มเนี่ยอยากใช้มากนะนี่ก็พยายามคิดอยู่ว่าแบบเราชอบเสียงเราชอบอะไรมันขนาดนี้เราใช้มันไหวไหมแต่ก็ 40,000 ปลายๆเข้าไทยอาจจะเดานะ 49,900 แน่ๆนะคะแน่ๆไม่แน่หรอกอาจจะประมาณ 49,000 หรือว่า 50,000 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันละกันนะคะว่าราคาเข้าไทยจะเป็นยังไงและอุ้มจะมีโอกาสได้รีวิวมันอีกไหมมีทั้งหมด3สีค่ะ Moss Green นะคะ Orchid Purple ก็คือสีนี้แล้ว
แล้วก็อีกสีหนึ่งเป็น Slate Black นั่นเองนะคะเดี๋ยวอุ้มเนี่ยจะลงลิงก์เดี๋ยวพอดีว่าอยากจะเผื่อใครนะอยากจะแบบเลี้ยงกาแฟอุ้มนะคะเป็นแบบรายเดือนเนาะเผื่อให้อุ้มเนี่ยไปซื้อมือถือใหม่ๆนะคะมาทำให้ทุกคนดูกันเนี่ยเดี๋ยวไว้จะลงลิงก์กันต่อๆไปในอนาคตนะคะยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะคะกันไว้เยอะๆแล้วก็ใครชอบก็ฝากแชร์กันด้วยนะไปแล้วกับ Sony Xperia 1 Mark 7 นะคะชอบไม่ชอบตรงไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ